ค
ที่นี่ฐานีP7ที่นี่ฐานีP7บริษัทนี้จะลงหันหัวที่จอดในรางที่หนึ่งเป็นรถเร็วที่ล่องขบวนที่หนึ่งสูงสองรับส่งสารจากฐานีเชียงใหม่ไปทางฐานีกรุงเทพมีตัวใช้การรักษาวิธีเรียบร้อยแล้วขึ้นกระจัดฐานที่หน้าให้วิธีเรียบร้อยเลยครับออกจากฐานีP7แล้วจะรับส่งสารที่ฐานีสะพานหินเสาหน้าชุมแสงนครสวรรค์ไปฐานที่สบายการ